เอาอากาศในช่วงเดือนเมษายนที่โอ๊กแลนด์นิวซีแลนด์มาให้ทุกคนดูกันนะคะและนี่ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะกำลังจะเข้าหน้าหนาวแล้วก็มันก็จะมีแบบพายุลมกันโชก ฝนตกอะไรแบบเนี้ยเดวิดบอกว่าแม่อยากออกไปเล่นข้างนอกจังเลยเราก็แบบว่าออกไปเล่นได้นะแต่ลมมันแรงมากเลยนะจากนั้นสักพักค่ะนางก็วิ่งตาตื่นกลับเข้ามาแล้วก็บอกว่าแม่ต้นไม้มันจะล้มทับเดวิดอ่ะ ลมแรงจะปิวแล้วยังจะเล่นในขณะที่ยายอมิเลียยังเล่นอยู่ข้างนอกนะคะเดวิดก็กลับไปนั่งจุ้มปุกอยู่ในบ้านเรียบร้อยแล้วดูสิลมมันแรงขนาดนี้